One, two, three. Yeah. Okay. Oh, yeah. If anyone read a novel, I think they I don't know what it is. Hey everyone, and welcome back to another BL and Chill interview. I am your solo host today, Banana. I am here with two of the actors from the second season of the Fourever You project, Bever and Tonliew. Yay! สวัสดีครับ Hello everyone. Welcome to our show. Before we begin, though, I have a question that we ask all of our guests, and that is, do you watch anime? And if you do, what is your favorite anime? a lot that was จะไปญี่ปุ่นไม่เคยดู Okay. จริงๆชอบหลายเรื่องมากคือดูหลายเรื่องมากเลยแบบคนญี่ปุ่นแต่ที่ชอบหลักๆจะเป็นเจ้าหน้าสืบจิ๋วคนนั้นแล้วก็ One Piece ครับ Okay. One Piece is my favorite too. Alrighty. So before we fully dive into the interview, could you, since we are conducting this interview before the series begins, could you please give us a bit of your characters' backstories for anyone who hasn't read the novel yet? ครับ ตัวไต้ฝุ่นก็จะเป็นเด็กที่มีปมทางด้านครอบครัว แล้วก็พูดง่ายๆก็คือเขาถูกเอามาให้พ่อที่เป็นพ่อแท้ๆเนี่ย เลี้ยงกับแม่เลี้ยงที่ไม่ใช่แม่แท้ๆของเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าแม่แท้ๆเลย ครับ แล้วก็ เราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นพี่ที่สนิทอยู่ข้างบ้านก็คือพี่ต้นฟ้า ที่คอยแบบเล่นด้วยที่คอยแบบดูแลเวลาเราที่รู้สึกว่าไม่มีใครตามใจอ่ะเราก็จะไปพึ่งเขาอะไรอย่างนี้ครับ ครับ แล้วก็มีพี่สาวที่เป็นลูกคนละแม่อีกหนึ่งคน แล้วก็ อะไรต่อนะพี่ต้นฟ้าเขาก็เลยแบบว่าพอโตขึ้นก็ย้ายไป ไปเรียนที่เชียง ไป ให เรี ม่ ยนที่เชียงใหม่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แยกกัน แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากตามไป ส่วนแล้วเราจะเป็นยังไงฝากติดตาม coming soon ครับ ส่วนต้นฟ้านะครับ ก็เป็นพูดกันดีเป็นคนที่ใจดีครับ แล้วก็อบอุ่น ก็เป็นคนที่เรียนเก่งมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเพื่อนข้างบ้านก็คือเป็นไต้ฝุ่นแล้วก็ทอฝันที่เป็นพี่สาวเขาครับซึ่งพอเราได้เจอไต้ฝุ่นเราก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้แบบดูแบบน่าเป็นห่วงรู้สึกว่าต้องดูแล เพราะว่าเขาจะมีปมเรื่องที่บ้านเขาเราก็จะคอยแบบอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ ใช่แต่พอต้องย้ายมาเรียนที่เชียงใหม่ก็เลยไม่ได้เจอกันอีกแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ไต้ฝุ่นก็ อยู่ดีวันหนึ่งต้นฟ้าก็มาเจอไต้ฝุ่นที่แบบมอเดียวกันเนี่ยครับก็เลยเริ่มเข้าไปดูแลอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องเรา ส่วนแล้วเราจะเป็นยังไง ก็ to be continue นะ Oh, so everyone make sure you watch so you can find out what happens. So within the Fourever You universe, there's 4 different stories going on. What is unique about your character's story compared to everyone else's? ถ้าเป็นต้นฟ้านะครับ สิ่งที่ยูนิคที่สุดก็คือความวอร์มของเขาครับความแบบอบอุ่นใจดี แล้วก็จะเป็นคนที่พูดง่ายๆว่าเป็นที่พึ่งที่สุดในบรรดาแบบในบรรดาพระเอก4 คนเขาจะเป็นคนที่ดูปกติสุดดูเป็นผู้ใหญ่ครับ แล้วก็ดูแบบเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆได้ ส่วนไต้ฝุ่นเขาจะเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบว่าเศร้าที่สุดในบรรดา4นายเอกเป็นคนที่เศร้าที่สุดแล้วก็ ถ้าสมมติว่ามีคนมาใจดีกับเขา เขาจะเปิดเผยความรู้สึกหรือแบบสิ่งอะไรที่ไม่เคยเอาออกมาให้คนอื่นเห็นเขาก็จะเปิดเผยให้หมดเลย นั่นก็คือต้นฟ้า ต้นฟ้า Yeah, I think it's because your character is the saddest one. I have a friend, Kim, who is the co-host. She's most excited about this story. ใช่ It's so sad. It is sad. All right. So, in what ways were you able to relate to your characters while filming their story? ของไต้ฝุ่นจะเป็นการแบบกอดตัวเองแบบแน่นๆรู้สึกว่า ถ้าไม่มีใครรักก็รู้สึกว่า
ต้องรักตัวเองอะไรเวลาเล่นแบบร้องไห้หรือแบบดราม่ามันจะแบบมันจะโฟลว์มาก So that's something that you do as well? โอเคส่วนของผมนะครับต้นฟ้านะครับ ผมจะรู้สึกเปรียบไต้ฝุ่นให้เป็นตัวเองก่อน ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าบนโลกนี้มันไม่มีใครรักเราเลยอย่างเงี้ยครับแล้วเราต้องการใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราคงจะต้องรู้สึกอยากให้เขาแบบอยากอยู่กับเขาบ้างๆแน่ๆเลย พอเรามองในมุมกลับกันที่เราเป็นต้นฟ้าเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราเป็นคนเนี้ยเราต้องการคนดูแลขนาดไหนเราก็จะอยากจะดูแลเขาขนาดนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งได้ดูแลได้กลับมาดูแลเขาอีกครั้งหนึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบเราเรา take it serious มากเพราะว่าเราอยากให้เขาแบบมีความสุขให้เขาแฮปปีมากๆที่สุดครับก็คือด้วยความใจดีอะไรอย่างเงี้ยของตัวละครเนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งในตัวผมอยู่แล้วผมรู้สึกว่าพออ่านนิยายแล้วรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้กับผมในพาร์ทของแบบคนที่อยากดูแลใครสักคนหนึ่งที่แบบความรู้สึกที่มีให้กับคนที่เรารักเนี่ยแล้วก็เลยดึงตรงเนี้ยมาใช้ในการดูแลเขา Okay. Were there any moments while you were filming or even doing workshops where you felt just really proud of each other? อ่าของผมจะเป็นช่วงที่แบบว่าทุกอย่างมันบีบมากๆมันกดดันมากว่าคือซีนเนี่ยต้องเล่นให้ได้ เพราะว่าเวลาคือจะหมดแล้วอะไรเงี้ยครับพระอาทิตย์กำลังจะรับฟ้าไปแล้วซึ่งซีนที่ใช้มันต้องเป็นฉากกลางวันอืมซึ่งซีนของเขาก็คือเขาต้องใส่แว่นนะครับแล้วเขาก็ต้องร้องไห้ออกมาคืออยู่ๆก็ร้องไห้อย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเป็นคนปกติน่าจะทำได้ยาก แต่ว่าเขาทำได้แล้วคือน้ำตาไหลออกมาเลยครับผ่านแว่นมาเลยแบบวู้ Amazing ร้องได้ยังไงคือเหมือนแบบน้ำตาสั่งได้เลยว่าคือต้องร้องคือต้องร้องเลยแล้วก็ร้องมาเลยนะถือว่าเก่งมากเลยครับ That's impressive. I can't cry. Me too ของผมก็มันจะเป็นซีนที่เขาต้องมาเคาะห้องเพื่อเรียกเราอืมเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงแบบไม่ไม่ตอบแชทไม่มีการติดต่ออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเขาก็แบบเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะแบบเล่นไม่ได้อย่างนี้เราก็เลยไปช่วยต่อได้เราแล้วเขาทำได้แบบมันพอมันเห็นภาพแล้วมันรู้สึกว่าเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่แบบเขาไม่เครียดแล้วอะไร All right. So we're going to move on to our game. It is called No Spoilers. no that's one No spoilers. I'm going to ask you a couple of questions, and you have to do your best to answer each question without giving away any spoilers. So, for our first question, if you use 3 emojis to represent your couple's story, one for the beginning of the story, one for the middle of the story, and one for the end of the story, what 3 emojis would those be? oh I have no idea to do this without spoiler Okay. คือมัน มัน ทำยังไงมัน ชัด ก็ส เจ ปอน ยเล นะ ย แบบ no spoiler งั้นเราก็ต้องปิดจะบอกตัด อะไรอย่างเงี้ย โอเค One, one one, two 2, 3. Oh no. Okay. So that's the beginning of your story. What about the มันเป็น middle ต้ of น the เรื่องนะ story? เอ่อ เรื่อง They are trying to trick you guys to avoid the stories. Okay. Okay. 1, 2, 3. เนี่ย Okay. Okay. I'm thinking that probably means I need to look out for a character wearing sunglasses. if anyone read a novel I think they Don't know what it Yes. is. Oh, okay. And what's okay. the end of the story? Oh, we got one already. Okay. End of the story. 1, 2, 3.
I like those. Yay. Yeah. Alrighty. So, what was your favorite part from the novel? ชอบที่สุดจากนิยาย ของอุ๊ยมันจะสปอยไหม ชอบส่วนนี่ครับหน้าปกภาพสวยมาก โปสเตอร์ The cover. The cover of the It book. is a good cover. That's kidding sorry มันยากอะคือพยายามจะพูดโดยแบบต้องหลีกเลี่ยงสปอย ชอบในส่วนของ เวลาที่ไต้ฝุ่นได้อยู่กับแก๊งเพื่อน Okay. เขาจะดูมีแบบแฮปปี้แล้วก็มีความสุขมากเลย Okay. Good answer. Good answer. ใช่ for me ผมชอบความกลมกล่อมของเรื่องแล้วกันครับ โอเคแหละ เรื่องนี้จะหนักไปทางพาร์ทดราม่าซะส่วนใหญ่แบบส่วนใหญ่เลยแหละ แต่ว่าถ้าเราดูอ่านทั้งเรื่องจริงคือมันจะมีดราม่ามีคอมเมดีแล้วก็โรแมนติกมากๆคือมันก็จะมีหลายๆพาร์ทที่จะมีความแบบความสนุกของเหล่าแก๊งเพื่อนๆที่แบบได้ทำภารกิจกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พาร์ทโรแมนติกหลังจากที่เคลียร์ปัญหาแล้วก็แบบฟ้าได้ฝุ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในซีรีส์เราก็จะไม่รู้นะครับว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะแต่เนี่ยถ้าในพาร์ทนิยายคือผมชอบเพราะว่ามันครบรสเลยทั้ง3รสเลย Yeah, I'm pretty sad because right when I started to read the novels, they were fan translations. And then the novels got licensed to be translated into English. And so all of the English translations disappeared. And so I couldn't finish reading the books. I Why? they were all Oh. taken down. It was online, and so they were all taken away. And it was right like the next day I had just gotten the books and I started to read one chapter. And then the next day I went back in and they were all gone. So I have not read the novel. So I'll have to see for the series. Alrighty. So I'm excited. But how would you describe your favorite scene from the series? Not what is your favorite series. How would you describe it? โอเคสำหรับผมนะครับมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบที่ชอบที่สุดเป็นซีนที่เราอยู่บนจุดชมวิวที่หนึ่งแล้วกันเนี่ยแต่ผมจะไม่บอกว่าในเรื่องเป็นยังไง แต่รู้สึกว่าพอเราเล่นซีนเนี่ยเรารู้สึกว่าทั้งบรรยากาศทั้งแสงทั้งแบบมูดต่างๆนะพระอาทิตย์กำลังแบบค่อยๆตกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราฟีลไปกับมันมากๆเลยแล้วรู้สึกถ้าให้เลือกเราก็จะเป็น best scene เลยแบบองค์ประกอบคือแบบได้มากเราเล่นแล้วรู้สึกอินที่สุดแล้วกันตั้งแต่เล่นมา Okay. ของผมก็จะเป็นซีน ถ้าพูดกันมันก็จะรู้เลยอ่ะ รู้เลยเหรอ เป็นซีนที่เป็นซีนที่เขาอยู่หน้าห้องแล้วกัน เราอยู่ในห้อง แล้วก็มีแค่ประตูที่กั้นระหว่างเรา เป็นซีนที่เล่นแล้วรู้สึกว่า แบบมันอินมากๆ แล้วก็แบบมันถึงมันเรียกว่าอะไรถึงจุด Okay. I look forward to finding these scenes. All right. And then is there a certain episode where you expect to receive a flood of comments from the fans? And which episode would that be? I think it's NC ออนเซ็น อันเซนเลยอะมันคือในนิยายมันจะมีฉากออนเซ็นเลยอะครับที่แบบว่าก็นั่นแหละครับมันก็ที่แบบแฟนๆเขาจะพูดถึงบ่อยมากคือฉากที่ออนเซ็น Okay. Oh, man. All righty. And so that is actually our last question for no spoilers. Before we end the interview, though, I've been asking you guys questions this whole time. Do you have any questions that you would like to ask either me or fans who are watching this interview? โอเคของผมก็คืออยากถามแฟนๆว่า ถ้าไต้ฝุ่นร้องไห้ คุณจะคอยซับน้ำตาให้หรือเปล่า
อือฮึ Definitely yes. น่าจะเป็นเลย Only แน่ that. นอน ส่วนของผมนะครับ อยากรู้ว่า จะมีกลุ่มแฟนๆที่ชื่นชอบพวกเรา2คนเนี่ยเราอยากรู้ว่า เฮ้ยทำไมพวกคุณถึงชื่นชอบพวกเรา อยากรู้เฉยๆไม่มีอะไร All right, fans, you've heard it. Make sure you drop your comments with your answers to these 2 questions down below. And if you're going to answer on Twitter, definitely tag the actors to let them know that you're answering the questions. Thank you guys so much for joining me today. To everyone watching internationally, you can watch the Fourever You project part 2 on WeTV. And if you are not already subscribed to the Chill Media channel, make sure you hit that subscribe button down below so we can continue to grow and do more interviews like this in the future. Thank you guys so much for coming, and thank you, Din, for translating. And to everyone watching, we will see you guys next time. Thank you บ๊ายบาย